วันนี้เราจะมาสอนนะครับเรื่องการใช้งานโปรแกรม Communication ดับเบิลคลิกที่ไอคอนจะปรากฏหน้าต่าง Logo Safety for You เป็นหน้าแรกหากล็อกอินได้ภายใน5 วินาทีจะเข้าสู่การแก้ไขฐานข้อมูลของโปรแกรมได้หากปล่อยผ่านโปรแกรมจะเข้าสู่หน้าต่างเมนูประกอบด้วย 1. Personal Data 2. Suggestion ซึ่งมีระดับการนำเสนอระดับการทบทวนระดับการอนุมัติระดับการประเมินและระดับการมอบหมายงานนะครับเมนูสุดท้ายคือ 3. Communication คือการสื่อสารจะมีผู้แจ้งข้อมูลและผู้รับข้อมูลนะครับเริ่มเข้าสู่เมนูแรกนะครับ Personal Data จะปรากฏหน้าต่างเมนู Login for Personal Data คลิกที่ Drop Down List Box ของ Login Name ให้เลือก Admin นะครับซึ่งเป็นค่าของ Default ของโปรแกรมที่กำหนดให้ส่วน Password นะครับจะเป็น 123 คลิก Login เพื่อเข้าสู่หน้าต่าง Profile ก่อนอื่นนะครับให้เข้าที่ Section Department เพื่อกำหนดชื่อย่อชื่อเต็มหน่วยงานก่อนค่า default ของโปรแกรมกำหนดไว้เป็น BB นะครับคอลัมน์นี้คือ short name คือชื่อย่อหน่วยงานคอลัมน์นี้คือชื่อเต็มหน่วยงานและคอลัมน์สุดท้ายคือผู้รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานลองมากำหนดกันดูนะครับถ้าเอาเมาส์นะครับไปหรือ cursor ไป over ที่ short name จะมีข้อความว่าไม่ควรมีความยาวเกิน5 ตัวอักษรไม่ควรปล่อยลำดับบนให้ว่างต้องไม่มีค่าซ้ำกันถ้าบรรทัดไหนนะครับหน่วยงานไหนไม่ได้ใช้ให้ลบออกนะครับปิดหน้าต่างลงต่อมานะครับลองกำหนด position ดูเอาเมาส์คลิกไปที่ drop down นะครับจะมีค่า default ของโปรแกรมเป็น 111222333 ให้แก้ไขเป็น position หรือตำแหน่งงานตามของสถานประกอบการของท่านนะครับเมื่อคลิกดูที่ position นะครับจะปรากฏรายการตำแหน่งที่เราได้กำหนดไว้เมื่อสักครู่นะครับ management manager staff ลำดับต่อไปนะครับลองกรอกรายชื่อบุคคลแล้วก็ข้อมูลของแต่ละบุคคลดูประกอบด้วย ID Auto Run นะครับคือหมายเลขที่รันโดยอัตโนมัติเพื่อใช้เป็นเลขอ้างอิง Employee ID คือรหัสพนักงาน ID หรือ Passport Number นะครับเป็นเลขประชาชนหรือเลขหมายเลขพาสปอร์ตนะครับ Title นายนางสาวนางชื่อนามสกุลภาษาไทยชื่อนามสกุลและชื่อเล่นภาษาอังกฤษบริษัทนะครับสามารถเข้าไปแก้ได้เหมือนเดิมนะครับ Section Department Position นะครับวันเกิดนะครับอายุโปรแกรมจะคำนวณให้โดยอัตโนมัติวันที่เริ่มทำงานนะครับระยะเวลาการจ้างงานจนถึงปัจจุบันโปรแกรมจะคำนวณให้โดยอัตโนมัติหมายเลขโทรศัพท์ส่วนบุคคลนะครับที่ใช้ติดต่อรายชื่อบุคคลที่ติดต่อกรณีฉุกเฉินหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้านสถานะในบริษัทคือยังคงอยู่หรือได้พ้นสภาพไปแล้วเมื่อวันที่เราลองมากรอกกันดูนะครับคลิกที่ปุ่ม New Record เพื่อกำหนดรายชื่อบุคคลในลำดับต่อไปคนแรกที่กรอกนะครับคือนายเอเรียนกรีนนะครับเป็น Management เป็นผู้บริหารระดับสูงลองแอดรูปภาพดูนะครับโดยการดับเบิลคลิกลำดับต่อไปลองมาดูกันว่ามีใครบ้างนายบิ๊กบอสนะครับหรือบิ๊กเป็นผู้จัดการแผนกฝ่ายผลิตชินจังนะครับเป็นพนักงานฝ่ายผลิตนุยินอินเตอร์นะครับเป็นพนักงานฝ่ายผลิตคาร์เคนนะครับหรือซูเปอร์แมนเป็นผู้จัดการแผนกซ่อมบำรุงแล้วก็คุณหนุ่มน้อยนะครับเป็นพนักงานแผนกซ่อมบำรุงท่านสุดท้ายนะครับคือบาร์บาร่าบาร์บี้นะครับ
เป็นพนักงานแผนกผลิตนะครับเธอทำการลาออกไปนะครับให้ใส่วันที่ลาออกไปเดินแบบนะครับหลังจากนั้นเราลองมาดูที่ปุ่มด้านล่างนะครับมี Preview Personal Information ข้อมูลบุคคลนะครับแยกกันแต่ละหน้านะครับ Preview Name List ด้านล่างของรายงานนะครับจะสรุปเพศชายเพศหญิงกี่คนหน่วยงานละกี่คนนะครับแล้วก็ตำแหน่งละกี่คนลำดับสุดท้ายนะครับคือบาร์บี้ลาออกไปแล้วจึงไม่โชว์อยู่ในรายงานนะครับคลิกที่ Section Department อีกครั้งนะครับเพื่อกำหนดผู้รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานนะครับ Production ให้เป็น Big Boss นะครับ Maintenance ให้เป็น Clark Kent และ Management ให้เป็น Ellen Green นะครับปิดหน้าต่างลงที่ด้านบนของหน้าต่างโปรแกรม Profile นะครับมี Search ไว้สำหรับค้นหารายชื่อบุคคลต่างๆนะครับที่มุมบนด้านขวานะครับจะมีปุ่ม Authorization เป็นปุ่มที่สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นแอดมินนะครับไม่ใช่ User เข้ามาในการดำเนินการกำหนดสิทธิ์นะครับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับเป็นสิทธิ์ตามรายการในเมนูนะครับได้แก่การเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับการข้อมูลระดับการนำเสนอการทบทวนการอนุมัติการประเมินการมอบหมายนะครับและสุดท้ายคือการแจ้งข่าวสารนะครับลองกำหนดสิทธิ์ดูนะครับเมื่อกำหนดสิทธิ์แล้วเสร็จนะครับให้ปิดหน้าต่าง Authority List ลงนะครับพร้อมด้วยปิดหน้าต่าง Profile เข้าสู่หน้าต่างเมนูนะครับลำดับต่อไปนะครับคลิกเข้าที่เมนู 2.1 Presentation Level จะปรากฏหน้าต่าง Login for Presentation Level นะครับให้เลือกเข้าที่ Admin และ Password 123 เหมือนเดิมนะครับคลิกที่ Login คลิก No นะครับหลังจากนั้นจะปรากฏกล่องโต้ตอบนะครับ Welcome Admin to My Database ให้เราทำการ Reset Password for Users ให้เลือกนะครับบุคคลที่เราจะต้องการกำหนดให้เขาเป็นแอดมินแทนที่คนเดิมคือแอดมินนะฮะทั้งนี้เราจะขอเลือกโนฮาระชินุสุเกะหลังจากนั้นที่drop down list box user level นะครับให้คลิกเลือกและเปลี่ยนโนฮาระชินุสุเกะให้เป็นแอดมินคลิก close นะครับแล้วปิดหน้าต่าง welcome admin to my database ลงหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าที่เมนู 1 personal data คลิกที่ใครก็ได้นะครับที่มีสิทธิ์โนฮาระชินุสุเกะคลิกที่ Login หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการลบนะครับ ID Auto Run Number 1ที่มีชื่อว่า Admin ออกนะครับโดยการ Delete Record ก็ได้นะครับหรือไม่เช่นนั้นนะครับให้กดเลือกที่ Status in Company ของ Admin เดิมนะครับเพื่อไม่ให้มีสิทธิ์นะครับโดยการคลิกที่Radio Button ว่า Dismissed on นะครับก็คือพ้นสภาพไปแล้วนะครับแล้วปิดหน้าต่างนี้ลงกลับมาที่เมนู 2.1 อีกครั้งนะครับเราลองเข้าไปดูนะครับจะปรากฏว่าแอดมินนะครับหายไปแล้วนะเพราะได้พ้นสภาพไปแล้วลองมาล็อกอินเพื่อเปลี่ยนพาสเวิร์ดดูนะครับคนแรกโนฮาระชินุสุเกะพาสเวิร์ดเดิมคือ123นะครับกดล็อกอินหลังจากนั้นคลิก yes พาสเวิร์ดเดิมนะครับ123เราลองเปลี่ยนเป็น12345นะครับข้างล่างคือ security questions มีอยู่3ข้อนะครับจะกำหนดก็ได้จะไม่กำหนดก็ได้
ถ้ากำหนดก็ต้องใส่คำตอบด้วยนะครับลองอีกท่านหนึ่งนะครับหนูหินอินเตอร์พาสเวิร์ดเดิมคือ123คลิกล็อกอินคลิก yes ครับจะเปลี่ยนเป็น05ตัวนะครับแล้วลองมากำหนด security questions ดูคำถามแรก in what city did you meet your spouse คือเมืองอะไรที่คุณพบกับคู่สมรสนะครับสมมุติเรากำหนดคำตอบเป็น Bangkok BKK คำถามที่2นะครับ in what city or town did your mother and father meet พ่อกับแม่ของคุณพบกันที่เมืองไหนนะครับสมมุติเป็นชลบุรีคำถามที่3 in what city or town was your first job คุณทำงานครั้งแรกที่เมืองใดนะครับสมมุติเป็นระยองนะครับหลังจากนั้นคลิก update and close เรามาลองดูที่เมนูแต่ละตัวดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง change plus password ครับ my suggestion เพื่อทำการนำเสนอ my improvement สำหรับการปรับปรุงลองมากรอกพาสเวิร์ดแบบผิดๆดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นจะขึ้นข้อความเตือนมาว่า invalid login name or password ถ้าเราจำพาสเวิร์ดไม่ได้นะครับให้เข้าที่ข้างล่างนะครับคลิกเข้าที่ forgot password เลือกนะครับหนูหิน enter submit จะเกิดsecurity questions ที่เรากำหนดไว้ที่หนูหินกำหนดไว้3ข้อด้วยกันนะครับเราก็ต้องตอบคำถามคู่สมรสของคุณพบกันที่เมืองใดนะครับ BKK นะพ่อกับแม่ของคุณนะครับพบกันที่เมืองใดชลบุรีคุณทำงานที่เมืองแรกคือเมืองใดนะครับระยองนะครับสมมุติเราตอบผิดดูนะครับเราตอบเป็นระนอง reset password นะครับก็จะเกิดข้อความเตือนขึ้นมาว่าคำตอบนะครับไม่ถูกต้องให้ลองอีกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่1ในรอบ5ครั้งนะครับครั้งที่2ก็ผิดอยู่นะครับครั้งที่3 off 5ผิดนะครับครั้งที่4 off 5ผิดครั้งที่5 off 5ผิดนะครับจะมีข้อความหมดเวลาแล้วนะครับคุณพยายามมา5ครั้งแล้วกรุณาติดต่อแอดมินเพื่อให้ reset password นะแอดมินในที่นี้ก็คือโนฮาระชินโนสุเกะครับโนฮาระชินโนสุเกะนะครับก็จะเข้ามาสู่เมนู Welcome to Nohara Shinosuke to my database คลิก Nohara Shinosuke เป็นแอดมินนะครับจะคลิกที่ Reset Password or for users เลือกหนูหินอินเตอร์นะครับแล้วก็คลิก Reset นะครับจะเกิดข้อความเตือนขึ้นมาว่า Password Reset แล้วนะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นคำว่า Password แทนนะ PASSWORDนะครับ password หลังจากนั้นให้ close นะครับหนูหินอินเตอร์นะครับทำการล็อกอินอีกครั้งด้วยpassword นะครับว่า password please change password ก็คือโปรแกรมจะบอกว่าให้เปลี่ยนซะนะครับ password ตัวนี้ทุกคนใช้ได้หมดเหมือนกันนะครับหนูหินก็จะเปลี่ยนเป็น05ตัวอัปเดต
ลำดับต่อมานะครับเราลองมาเริ่มทำการนำเสนอ suggestion โดยคลิกที่ปุ่ม My Suggestion ของ Nuhin Inter ดูนะครับเข้ามาที่หน้า Suggestion Presentation ประกอบด้วย ID นะครับแล้วก็ System นี่มี Safety Environment and Energy นะครับ Quality และอื่นๆให้เราเลือกนะครับว่าหัวข้อการนำเสนอของเรานะครับเป็นอะไรอยู่ในหมวดไหนสมมุติว่าเป็น Safety นะครับ attachment นะครับคือเอกสารแนบถ้ามีก็ให้ทำการแนบนะครับว่าหน้างานสภาพที่เราต้องการปรับปรุงนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแนบนะครับเนื้อหาหรือปัญหาเป็นภาษาไทยนะครับเอากรอกไปครับข้อเสนอแนะ issue นะครับเป็นภาษาอังกฤษ suggestion นะครับที่ต้องการปรับปรุงเป็นภาษาอังกฤษจะสังเกตเห็นว่านะครับผู้ที่ทำการนำเสนอ suggestion ของตัวเองครับทำการกรอกเฉพาะ text box ใน background สีฟ้าเท่านั้นนะครับอื่นๆนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับจะได้ไม่สับสนในการกรอกลำดับต่อมานะครับNuhin Inter ลองนำเสนอ suggestion ข้อที่ 2 โดยคลิกที่ New Blank Record นะครับเช่นเดิมนะครับลำดับต่อมาอาจจะเป็นในเรื่องของ quality เนื้อหานะครับภาษาไทยข้อเสนอแนะภาษาไทยนะครับผมสมมุตินะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ข้อเสนอแนะเป็นภาษาอังกฤษที่แบ็กกราวด์สีฟ้าเท่านั้นนะครับทำการปิดลงปิดหน้าต่างนี้ลงนะครับลองนำเสนอโดยคุณหนุ่มน้อยของ Engineering ดูบ้างหรือ Maintenance ดูบ้างนะครับเข้าที่ My Suggestion ของคุณหนุ่มน้อยนะครับสมมุติว่าจะนำเสนอในหัวข้อ Environment หรือ Energy นะครับเนื้อหาปัญหานะครับภาษาไทยข้อเสนอแนะเป็นภาษาไทยนะครับ issue ภาษาอังกฤษนะครับ suggestion ต้องการเสนอแนะเป็นภาษาอังกฤษทำการปิดหน้าต่างลงเช่นเดิมนะครับลำดับต่อมานะครับ2.2 คือ review level ลองคลิกเข้าไปดูผู้ที่ทำการทบทวนนะครับมีอยู่2ท่านก็คือโนฮาระชินิสุเกะซึ่งเป็น supervisor นะครับเป็นหัวหน้างานของ production แล้วก็คุณคลาร์กเคนนะครับเป็นผู้จัดการนะครับของ maintenance หรือ engineering นะครับเราลองเข้าไปที่โนฮาระชินิสุเกะดูนะครับที่กรอบสีฟ้าเช่นเดิมนะครับพิจารณาที่กรอบสีฟ้าหัวหน้างานนะครับมีสิทธิ์แก้ไขปรับปรุงเนื้อหาต่างๆบนกรอบสีฟ้าทั้งหมดนะครับรวมทั้งในข้อที่2คือ Review Level นะครับสามารถคลิกเลือกชื่อตัวเองเพื่อทำการอ่านแล้วทบทวนแล้วนะครับข้อที่2นะครับเช่นเดิมนะครับที่มุมบนด้านขวานะครับมี drop down list box filter by reviewer นะครับสามารถดูว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับมีกี่ข้อมูลที่จะต้องทำการรีวิวนะครับที่รีวิวแล้วนะครับมีกี่ข้อมูลที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับมีกี่ข้อมูลนะครับสามารถกรองได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเราจะทำการรีวิวเลเวลของคลาร์กเคนนะครับว่ามีจ็อบใดๆเข้ามาบ้างแล้ว
ครับที่มุมบนด้านขวานะครับ Filter by Reviewer ลองดูว่าที่ทบทวนแล้วปรากฏว่ายังไม่ได้มีนะครับแต่ที่ยังไม่ได้ทบทวนนะครับมีอยู่1ข้อนะครับ1 of 1ก็ให้ทำการทบทวนนะครับคราวนี้กลับมาที่ 2.1 Presentation Level อีกทีนะครับเมื่อคุณคลาร์ก เคนต์นะครับMaintenance Manager ต้องการที่จะนำเสนอ suggestion ของตัวเองบ้างนะครับเข้าที่ My Suggestion ในหัวข้อSafety นะครับเช่นเดิมนะครับกรอกเฉพาะ Background สีฟ้านะครับเป็นอันแล้วเสร็จคราวนี้เรามาดูที่ Review Level ของคุณคลาร์ก เคนต์บ้างของ Maintenance นะครับสังเกตที่ข้อ2นะครับ Review Level จะต้องทำการทบทวนนะครับถ้าเราคลิกที่ Filter by Reviewer ทั้ง All นะครับของทั้งแผนก Maintenance นะครับก็จะมีของคุณหนุ่มน้อยนะครับที่ได้ทบทวนไปแล้วลำดับหนึ่งนะครับคือของคุณคลาร์ก เคนต์เองที่ยังไม่ได้ทบทวนนะครับถ้าคลิกว่า not review yet นะครับและให้คลิกเลือกก็จะกลายเป็นว่าถูกทบทวนของตัวเองนะครับลำดับต่อมานะครับคลิกที่ 2.3 ระดับการอนุมัติลองเลือกที่ Big Boss ของ Production นะครับเพื่อทำการอนุมัติงานหน่วยในงาน Production เองครับเลือกชื่อเฉพาะที่กรอบสีฟ้าเท่านั้นนะครับที่ทำการแก้ไขได้ลำดับที่2นะครับของนูฮิตอินเตอร์ปิดลงนะครับเช่นเดิมนะครับของหน่วยงาน Maintenance ของ Clark Kent ทำการอนุมัติให้ครบนะครับลำดับต่อมานะครับที่ 2.4 ระดับการประเมินมีหน้าที่ที่ทำได้คนเดียวคือ Big Boss นะครับที่ข้อ4นะครับระดับการประเมิน Assessment Level ให้คลิกเลือกที่ Evaluator นะครับ Big Boss และกำหนดวันที่ในการตรวจประเมินที่ Acceptance นะครับคือการยอมรับถ้ายอมรับนะครับให้2คะแนนถ้าไม่ยอมรับ Decline ให้0คะแนนนะครับรวมทั้งด้านล่างนะครับเป็นqualitative score คือคะแนนเชิงคุณภาพของระดับการนำเสนอมีตั้งแต่0ถึง9คะแนนสมมุตินะครับให้2คะแนน2บวก2นะครับกลายเป็น4คะแนนที่เลคคอร์ดที่2ของนูฮินอินเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ Big Boss นะครับทำการประเมินวันเดียวกันนะครับแต่ข้อนี้ขอปฏิเสธนะครับเนื่องจากว่าเป็น suggestion ที่ซ้ำกับคนอื่นนะครับเราก็ให้เหตุผลไปว่าซ้ำนะครับในเหตุผลดังกล่าวนะครับให้กรอกใน reason วงเล็บ if decline นะครับเพื่อชี้แจงให้ทราบว่าทำไมถึงถูกปฏิเสธแม้ว่าจะทำการให้คะแนนในเชิงปริมาณในเชิงคุณภาพนะของระดับการนำเสนอเท่าไรก็ตามนะครับคะแนนก็ยังคงเป็น0อยู่
ท่านที่3นะครับของหนุ่มน้อยสมมติให้5คะแนนนะครับ5 บวก 2กลายเป็น7นะครับสุดท้ายนะครับของคลาร์กเคนต์ accept นะครับ2แล้วก็คะแนนการนำเสนอเชิงคุณภาพเป็น7นะครับรวมเป็น9คะแนนลำดับต่อมานะครับ 2.5 ระดับการมอบหมายผู้ที่ทำการล็อกอินได้คือเอเลียนกรีนนะครับปรากฏว่าเรคคอร์ดที่เกิดขึ้นนะครับมี3เรคคอร์ดได้แก่ของนูฮินอินเตอร์1เรคคอร์ดนะครับหนุ่มน้อย1เรคคอร์ดแล้วก็คลาร์กเคนต์1เรคคอร์ดสังเกตเห็นว่าของนูฮินอินเตอร์ถูกตัดออกไป1เรคคอร์ดที่ได้0คะแนนนะครับที่ดีคลายนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของระดับ assignment คือการมอบหมายนะครับให้คลิกที่ background สีฟ้าพิจารณาที่ background สีฟ้าเช่นเดิมนะครับที่ in charge person นะครับจะมี Big Boss นะครับผู้รับผิดชอบของหน่วยงาน Production Clark Kent ของหน่วยงาน Maintenance และ Allen Green นะครับของ Management ซึ่งงานแรกนะครับของนูฮินอินเตอร์ซึ่งสังกัดหน่วยงาน Production ก็ให้ Production นะครับคือ Big Boss เป็นคนทำหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการต่อนะครับของหนุ่มน้อยนะครับปรากฏว่าให้ Maintenance ของหน่วยงานตัวเองนะครับเป็นคนรับผิดชอบส่วนที่3นะครับของ Clark Kent ที่สังกัด Maintenance นะครับแต่ปรากฏว่างานดังกล่าวนะครับเป็นงานของพื้นที่ Production ซึ่งถูกในงานนี้นะครับก็ถูกโยนกลับไปที่ Production ให้ทำการรับผิดชอบและดำเนินการต่อนะครับช่องอื่นๆนะครับ recommend ก็ใส่เหตุผลไปนะครับเพื่อชี้แจงคลิกที่เมนู 2.1 presentation level นะครับเข้าล็อกอินของนูฮินอินเตอร์ดูเข้าที่ My Suggestion จะสังเกตเห็นว่าที่กรอบซ้ายล่างนะครับจะมี Score History เป็น Total Score ของปี 2564 ของนูฮินอินเตอร์นะครับซึ่งมี2 Record แรกได้4นะครับ Record ที่2ได้0รวมกันก็คือเป็น4นะครับปีต่อมา 2565 2566 นะครับก็จะสรุปรวมเป็น Total Score และ Sum Score อยู่ด้านล่างของทุกคนนะครับจะเป็นเช่นนี้ต่อมานะครับคือ My Improvement ของนูฮินอินเตอร์ซึ่งเมื่อทำการปรับปรุงแล้วนะครับก็ให้นำข้อมูลนะครับมากรอกในช่องผลการปรับปรุงแก้ไขและ Improvement ซึ่งเป็นภาพนะครับแนบเข้าไปที่ด้านล่างนะครับของ Suggestion Presentation จะมีปุ่มให้คลิกเพื่อดูรายงานนะครับได้แก่ Report by Date ของนูฮินอินเตอร์เท่านั้นนะครับแล้วก็สรุปรวมที่ด้านล่างนะครับว่าหน่วยงาน Production ของนูฮินอินเตอร์นะครับมีกี่ Suggestion แล้ว Max Score Report ประกอบด้วย3รายงานนะครับรายงานแรกคือ Max Total Suggestion Score ของ3คนนะครับได้แก่คลาร์กเคนต์หนุ่มน้อยและนูฮินอินเตอร์จะสังเกตเห็นว่าที่แบ็กกราวด์สีแดงนะครับที่หัวข้อสีแดงของ Total Score จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ9 7 4ต่อมานะครับคือ Max Presentation Suggestion Score ดูที่พื้นสีแดงนะครับ9 7 4เฉพาะคะแนนการนำเสนอนะครับเรียงลำดับจากมากมาน้อยสุดท้ายนะครับ Max Implementation Suggestion Score 9
เฉพาะช่องคะแนนนะครับการนำไปปฏิบัติยังไม่ได้ให้คะแนนจะสังเกตเห็นว่าของคลาร์กเคนต์นะครับมีการขีดเนื่องจากว่างานดังกล่าวนะครับถูกโยนกลับไปให้ทางโปรดักชันซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบจึงไม่มีคะแนนในช่อง implementation นะครับของคลาร์กเคนต์ส่วนของคนอื่นนะครับรอดำเนินการและให้คะแนนในลำดับต่อมานะครับreport by individual ของแต่ละคนนะครับของนูฮินอินเตอร์ improvement report นะครับในรายงานของ suggestion presentation ของแต่ละคนนะครับอาจจะมองไม่เห็นการนำเสนอหัวข้อหรือรายละเอียดของการนำเสนอของคนอื่นนะครับจะมองเห็นเฉพาะของตัวเองเท่านั้นลำดับต่อมานะครับเข้าที่เมนู 2.3 approval level ลองมาดูที่ Big Boss นะครับมาล็อกอินนะครับจะเป็นตัวแทน Big Boss จะเป็นตัวแทนของหน่วยงาน Production นะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Production จะปรากฏมีนูฮินอินเตอร์2ข้อมูลนะครับที่ follow up improvement เมื่อคลิกเข้าไปนะครับก็จะปรากฏ2ข้อมูลได้แก่นูฮินอินเตอร์อีกข้อมูลหนึ่งนะครับของคลาร์กเคนต์ที่นำส่งมานะครับที่หน้าต่างด้านบนขวานะครับจะมี drop down list box filter by acceptance ได้แก่ all นะครับคือทุกข้อมูล identified คือข้อมูลที่ได้มีการกรอกข้อมูลในการ acceptance แล้ว not identified คือยังไม่ได้ระบุนะครับแล้วก็ accepted คือเฉพาะที่คลิกว่าได้ accept หรือยอมรับแล้วอีกอันนึงคือ decline คือปฏิเสธนะครับเพื่อทำการกรองข้อมูลง่ายต่อการค้นหาในรายการที่ยังไม่ได้อนุมัติหรือยังไม่ได้ยอมรับนะครับคราวนี้นะครับเราก็มาทำการยอมรับหรือเปล่านะครับของข้อมูล suggestion ของนูฮินอินเตอร์สมมติว่า decline นะครับปฏิเสธก็ใส่เหตุผลไปว่าเหตุผลที่ปฏิเสธเพราะอะไรนะครับของคลาร์กเคนต์นะครับซึ่งเป็น suggestion ที่ดีมากยอมรับนะครับแล้วก็ใส่กำหนดวันแล้วเสร็จนะวันในอนาคตสัก 2-3 เดือนหรือแล้วแต่นะครับด้านล่างนะครับจะมีปุ่ม report by section มาเข้าไปดูนะครับ improvement ของหน่วยงาน production ของหน่วยงาน maintenance นะครับที่ปุ่มด้านล่างของ suggestion approval นะครับจะมี report by date ของทุกข้อมูลของหน่วยงาน production ที่สามารถดูได้ max score report ก็เช่นเดียวกันนะครับจะนำเสนอแต่ตัวเลขนะครับแต่จะไม่เห็นรายละเอียดของข้อมูลต่างๆในการนำเสนอเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับreport by individual สุดท้าย improvement report นะครับจะมี2ข้อมูลนะครับคือของนูฮินอินเตอร์และคลาร์กเคนต์ที่นำส่งมาให้ production นะครับจะมีข้อความสีฟ้าปฏิเสธเนื่องจากนะครับและของคลาร์กเคนต์ก็คือยอมรับโดยกำหนดแล้วเสร็จภายในวันที่13 เดือน 8 2564ที่ด้านขวานะครับ status ยังไม่ได้ปิดนะครับยังไม่ได้ปิด
คลิกที่เมนู 2.1 Presentation Level นะครับของ Nuhin Inter แล้วเข้าที่ My Improvement นะครับเพื่อดูและกรอกรายละเอียดในการปรับปรุงถ้านะครับ acceptance ของ Nuhin Inter เป็นการ accept หรือยอมรับแล้วนะครับก็ให้ใส่ข้อมูลที่ปรับปรุงแก้ไขรวมทั้งภาพถ่ายหลังการปรับปรุงแล้วนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับคำสั่งคือถูกปฏิเสธเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับต้นสังกัดปฏิเสธนะครับที่ approval level นะครับ 2.3 ของ Big Boss นะครับเข้าที่ follow up improvement นะครับของ Nuhin Inter ถูกปฏิเสธนะครับส่วนของ Clark Kent ที่ถูกส่งงานมาให้ Production นะครับ Production ต้องทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับตามกำหนดเวลาแล้วเสร็จเมื่อทำการปรับปรุงแล้วนะครับให้ใส่รายละเอียดของการปรับปรุงนะครับพร้อมทั้งแนบภาพถ่ายโดยดับเบิลคลิกนะครับและ insert ภาพที่ 2.4 นะครับ assessment level Big Boss เป็นผู้ประเมินนะครับเมื่อล็อกอินให้หาข้อมูลที่ follow up improvement นะครับมีการปรับปรุงนะครับได้แก่ข้อมูลของ Clark Kent นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมีผลการปรับปรุงกรอกมาใน text box แล้วนะครับผู้ประเมินก็ให้คะแนนนะครับในช่อง qualitative คือคะแนนด้านคุณภาพในการนำไปปฏิบัตินะครับสมมติให้6นะครับเมื่อแล้วเสร็จนะครับก็ให้ job closing คือปิด job เลย closed ปิดแล้วคลิกที่ report by section อีกทีนะครับจะสังเกตเห็นว่า job นะครับของ Clark Kent ของที่รับผิดชอบโดย production นะครับถูกปิดแล้ว closed สมมติว่าของ Nuhin Inter นะครับคะแนนในช่องการนำไปปฏิบัตินะฮะสมมติว่าเราลองให้คะแนนดูเป็น3นะครับ My Score จะเปลี่ยนคะแนนให้ทันทีนะครับแล้วก็คลิกที่ closed ตรงนี้ได้นะครับดูที่ Max Score Report นะครับของรายงาน Max Total Score จะสังเกตเห็นว่ามีคะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับในช่อง implementation ของ Nuhin Inter นะครับ2 บวก 2 บวก 3 รวมเป็น 7 นะครับและ closed แล้ว yes ที่ปุ่ม report by date นะครับคลิกเข้าไปจะปรากฏ3 record นะครับของ Nuhin คุณหนุ่มน้อยและ Clark Kent ข้างล่างสรุปรวมนะครับว่ามีจำนวน suggestion กี่หัวข้อแล้วและรวมทั้งหมดเมื่อจบลำดับที่2นะครับ suggestion ลองมาใช้เมนูที่3คือ communication การติดต่อสื่อสารคลิกที่ 3.1 informer หรือผู้แจ้งข้อมูลนะครับลองล็อกอินดูเป็น Alien Green นะครับหน้าต่าง communication from informer นะครับจาก Alien Green จะสื่อสารให้กับผู้คาดหวังคือทุกคนหรือเปล่านะครับหรือเฉพาะบางหน่วยงานก็ให้เลือกนะครับ
หรือบางตำแหน่งงานให้เลือกนะครับหรือตามแล้วแต่คนนะครับว่าจะให้ใครเป็นผู้รับข้อมูลข่าวสารนะครับสมมุตินะครับเป็น2ท่านนะครับหนุ่มอินเตอร์และหนุ่มน้อยเลือกวันที่ทำการสื่อสารนะครับหัวข้อที่ทำการสื่อสารรายละเอียดนะครับส่วนล่างนะครับที่ attachment double click เพื่อแนบเอกสารที่ปุ่มด้านขวาล่างครับ preview report จะปรากฏ ID 1นะครับ report ของคุณเอเลนกรีนนะครับที่ทำการสื่อสารที่ 3.2 นะครับ prospector คือผู้รับข้อมูลทุกระดับนะครับสามารถเห็นข้อมูลตรงนี้ได้หมดนะครับเมื่อเข้ามานะครับแล้วก็คลิก preview report เหมือนเดิมนะครับข้อมูลใดๆตรงนี้นะครับไม่สามารถทำการแก้ไขได้เป็นเพียงข้อมูล read only เท่านั้นนะครับยกเว้น attachment นะครับสามารถคลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดข้อมูลใน attachment ได้และนี่คือโปรแกรม communication ครับ